สมัยตอนผมเป็นเด็กประมาณป .3 ป .4 ได้ในสมัยนั้นหมู่บ้านผมยังใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซอยู่พอถึงวันเดือนดับหรือแรม14-15ค่ำเมื่อไหร่เหมือนกับว่าหมู่บ้านผมนั้นจะมืดมากครับมืดสนิทเลยเหมือนเราหลับตายังไงอย่างนั้นในคืนเดือนดับคืนหนึ่งพวกผมและเพื่อนๆได้ออกวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านเพราะคืนนี้อากาศหนาวมากคนแก่เฒ่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะลงมาก่อไฟผิงจีข้าวจีคุยกันอยู่หน้าบ้านพวกผมเลยถือโอกาสออกมาวิ่งเล่นกันวันนั้นเราเล่นมอนซ่อนผ้าปกติแล้วพวกเราจะเล่นหมากเกมไม่งั้นก็เล่นงูกินหางกันแต่วันนี้พวกเราตกลงกันว่าเล่นมอนซ่อนผ้ากันดีกว่าด้วยอากาศที่หนาวการละเล่นของพวกเราทำให้คลายหนาวได้เพราะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาพวกเรานั่งล้อมวงแล้วก็ตบมือมีคนหนึ่งถือผ้าเดินรอบๆวงที่พวกเรานั่งแล้วก็ร้องมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นพังคนถือผ้ารอบๆจะแอบเอาผ้าวางไว้ข้างหลังของผู้นั่งล้อมวงอยู่ถ้าคนที่ถูกวางผ้าไว้ไม่รู้ตัวคนที่วางผ้าพอเดินครบรอบมาถึงก็จะเอาผ้าตีก้นคนที่ถูกวางครับแล้วก็ต้องลุกไปถือผ้าเดินรอบวงแทนสมัยนั้นมันก็สนุกมากเลยพอมาถึงคิวพี่สาวคนหนึ่งดูจะเป็นคนที่โตกว่าเพื่อนเพราะน่าจะอยู่ป .6 แล้วพวกผมส่วนมากตอนนั้นป .3 ป .4 เองครับขณะที่พี่เขาเดินรอบวงอยู่พวกผมก็มองเห็นว่าคนเดินรอบวงนั้นมี2 คนพวกผมก็งงว่าอีกคนมาจากไหนด้วยความที่มืดพอสมควรมองเห็นแค่เงาตะคุ่มคนในวงก็มีงงอยู่หลายคนแต่ก็ยังร้องมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังอย่างสนุกสนานไม่นานพี่เขาก็เอาผ้าวางไว้ข้างหลังเพื่อนคนหนึ่งแล้วอีกคนก็เอาอะไรสักอย่างดูเหมือนตุ๊กตาหมีซะมากกว่าวางไว้หลังเพื่อนอีกคนแล้วก็ทำเป็นเดินล้อมวงไปเพื่อจะเอาผ้าตีก้นคนถูกวางผ้าไว้ด้านหลังถ้าไม่รู้ตัวยังไม่ทันครบรอบเลยครับคนที่เงาลึกลับเอาของวางไว้ข้างหลังก็ร้องกรี๊ดออกมาอย่างดังกระโดดโยงขึ้นพร้อมกับโยนสิ่งที่อยู่ข้างหลังของเขาไปหาเพื่อนที่อยู่ตรงข้ามด้วยความตกใจและไม่ตั้งใจเพื่อนคนที่อยู่ตรงข้ามของเขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันครับรับเอาของนั้นมาแล้วก็ร้องกรี๊ดขึ้นอีกคนโยนสิ่งที่เขารับไว้ลงตรงกลางวงทันทีสิ่งที่พวกเราเห็นจนจำได้ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเด็กครับเป็นเด็กทารกเล็กๆคลานแหงนหน้าขึ้นมามองพวกผมร้องแอ้เบาๆแต่ได้ยินถนัดเลยครับเสยปากยิ้มออกมาเหมือนเด็กที่กำลังชอบอกชอบใจอยากเล่นด้วยอะไรประมาณนี้คลานเข้าไปหาคนโน้นทีคนนี้ทีจนพวกผมวงแตกครับเหตุการณ์นี้ทำให้ผมรู้ว่าวงแตกนั้นเป็นอย่างไรทุกคนแตกฮือออกมาจากวงพร้อมกันพร้อมกับกรี๊ดแตกออกมายังกะกำลังดูคอนเสิร์ตอันสนุกสนานฉะนั้นแต่นี่มันไม่ใช่คอนเสิร์ตทุกคนทั้งร้องทั้งวิ่งไปทางกองไฟที่เห็นอยู่วับๆแวมๆหน้าบ้านของผมมีผู้เฒ่าผู้แก่นั่งล้อมวงกินข้าวจี่คุยกันผิงไฟอยู่หลายคนเป้าหมายของพวกผมก็คือกองไฟกองนี้นี่เองครับไม่นานรวดเร็วยังกะนักวิ่งลมกรดเร็วจริงครับอธิบายไม่ถูกบางคนวิ่งไปหยุดเกาะหลังผู้ใหญ่ที่นั่งล้อมวงอยู่บางคนวิ่งเลยกระโดดข้ามกองไฟไปเลยไม่สนใจเลยว่าจะข้ามหัวผู้หลักผู้ใหญ่หรือไม่ส่วนผมกับพิชาวิ่งอ้อมไปอีกฟากหนึ่งของกองไฟแล้วก็มองกลับไปยังบริเวณที่พวกผมเล่นอยู่และเห็นเด็กน้อยน่ารัก
แต่น่ากลัวตนนั้นทุกคนที่วิ่งไปตรงกองไฟมิได้วิ่งอย่างเดียวนะครับวิ่งไปพร้อมกับเสียงเอะอะมะเทิงกรีดลั่นสนั่นเมืองเลยจนผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่งผิงไฟอยู่เอ็ดเอาพวกเราจึงหยุดและเล่าเรื่องที่พวกเราเจอให้พวกท่านฟังเมื่อฟังจบผู้เฒ่าที่ผิงไฟอยู่ทั้งหมด 4-5 คนก็ลุกขึ้นพร้อมกันถือคบใต้เดินไปดูตรงบริเวณเกิดเหตุแต่ปรากฏว่าไม่เจออะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่าเห็นแต่ผ้าผืนที่พวกเราใช้เล่นมอนซ่อนผ้าตกอยู่บริเวณนั้นผู้เฒ่าที่ถือคบใต้อยู่ก็ชูคบใต้ขึ้นเดินดูรอบๆแล้วก็มาหยุดอยู่บริเวณหนึ่งห่างออกมาจากกองผ้าที่พวกเราใช้เล่นมอนซ่อนผ้าไปข้างหน้าไม่ไกลบริเวณนั้นเหมือนเป็นดินเปียกเพราะบริเวณที่พวกผมเล่นเป็นดินทรายสีขาวเลยนะครับเป็นดินทรายละเอียดกว่าชายหาดซะอีกตอนนั้นที่เล่นในหมู่บ้านของผมจะเป็นดินประเภทนี้อยู่มากเวลาเหยียบจะดูนุ่มเนียนสบายเท้าเลยครับเพราะพวกผมในสมัยนั้นไม่มีรองเท้าใส่กันหรอกแต่พอโตขึ้นมาดินประเภทนี้ในหมู่บ้านผมไม่เหลือให้เห็นเลยครับเพราะทุกบ้านนำหินนำดินจากที่อื่นมาถมสร้างบ้านกันผมจึงนึกเสียดายอยู่ไม่หายลองเดินหาว่าจะมีที่ไหนเหลือบ้างแต่ไม่เจอเลยครับบริเวณที่เปียกเหมือนเอาน้ำสักขันใหญ่ๆเทลงไปกระจายเป็นบริเวณกว้างประมาณศอกกว่าๆท่านผู้เฒ่าเอาคบใต้ส่องลงไปดูใกล้ๆทุกคนที่มาก็ถึงกับอุทานออกมาเลยว่าไอ้ยะนี่มันเลือดนี่นาผู้เฒ่าผู้แก่ทุกคนมองหน้ากันแล้วก็หันมาบอกพวกเราว่ารีบกลับบ้านกลับช่องนอนได้แล้วพวกผมก็มองหน้ากันบ้างแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็หันมาบอกพวกผมอีกว่ากลับไปนอนได้แล้วอีหนูไอ้หนูเอ้ยพวกผมจึงรีบกลับขึ้นบ้านไปไอชาคืนนั้นมันนอนบ้านผมครับเพราะเป็นคืนวันศุกร์ตื่นเช้าไม่ต้องไปโรงเรียนเมื่อเด็กๆแยกย้ายกันกลับบ้านกลุ่มผู้เฒ่าก็แยกย้ายกันกลับไปพักผ่อนเหมือนกันจึงทำให้ความเงียบเริ่มมาปกคลุมอีกครั้งผมกับไอชานั้นนอนอยู่นอกชานเรือนผมนะครับเพราะถ้าไอชามานอนด้วยพวกผมก็จะนอนชานเรือนข้างนอกขณะที่ผมกำลังจะหลับผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนร้องมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังเป็นเสียงผู้หญิงเหมือนได้ยินแว่วๆครับแต่ชัดเจนมากๆผมค่อยๆลุกออกจากผ้าห่มเพราะช่วงนี้ในหมู่บ้านผมนั้นหนาวมากครับคุยกันควันออกปากออกจมูกเลยผมค่อยๆคลานไปปลายชานเพื่อจะดูว่าใครบังอาจมาเล่นมอนซ่อนผ้าอยู่แถวหน้าบ้านผมดึกดื่นขนาดนี้โดยไม่ชวนผมขณะที่ผมค่อยๆคลานไปนั้นผมก็ต้องตกใจแทบกรี๊ดแตกเลยครับเพราะมีมือเย็นๆมาจับที่ข้อเท้าข้างขวาของผมแต่พอผมมองกลับมาไอ้ชานั่นเองไอ้บ้าเกือบกูหัวใจวายแล้วผมพูดขึ้นกับมันเบาๆพวกผมสองคนค่อยๆคลานออกไปปลายชานชะเง้อชะแงะมองไปทางเสียงนั้นแต่ด้วยความมืดพวกผมไม่เจออะไรนะครับแต่เสียงมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังนั้นก็ยังได้ยินอยู่แสดงว่าต้องมีคนเล่นอยู่แน่ๆหูพวกผมไม่ได้ฝาดครับขณะที่ผมกับไอชากำลังพยายามมองหาเจ้าของเสียงอยู่นั้นทางหน้าบ้านที่มีคบใต้จุดอยู่2 อันก็มีเสียงดังตุ๊บอย่างดังเลยครับจากความรู้สึกของผมตอนนั้นพวกผมหันไปมองทางเสียงนั้นทันทีสิ่งที่พวกผม2 คนเห็นซึ่งก็น่าจะเห็นเหมือนกันอย่างแน่นอนนั่นก็คือเด็กตัวเล็กๆถ้าผมไม่คิดไปเองเหมือนตัวยังแดงๆอยู่นั่นหมายถึง
เด็กมากๆเลยครับคลานอยู่บนพื้นมองมาทางพวกผมส่งเสียงหัวเราะแอแอออกมาอย่างสนุกสนานไม่ต้องบอกไม่ต้องชวนกันเลยครับไม่ต้องรอดูว่าคนที่ร้องเพลงมนต์ซ่อนผ้านั้นอยู่ไหนและเป็นใครผมกับไอชากรี๊ดแตกวิ่งเข้าไปข้างในบ้านมุดผ้าห่มพวกพี่ๆที่กำลังนอนฝันดีกันอยู่จนตื่นกันขึ้นมาพร้อมกันทุกคนรวมทั้งพ่อกับแม่ด้วยนะครับเมื่อพวกผมเล่าเรื่องที่เจอให้ฟังทุกคนก็พูดออกมาพร้อมกันโดยไม่ต้องรอความเห็นใครเลยว่าสมน้ำหน้าแล้วก็พากันนอนต่อไม่สนใจผมกับไอ้ชาอีกเลยครับผู้หญิงและเด็กนี้จนทุกวันนี้พวกผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครมาจากไหนมาหลอกพวกผมทำไมพวกผมก็เจอแค่คืนนั้นคืนเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอกันอีกเลยผมก็ภาวนาให้อย่าเจอกันอีกเลยเหมือนกันครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าสนุกๆร้อนๆมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ